สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วในรายการใครๆก็เข้าครัวกับผมอาจารย์ปูครับนี่ใส่แว่นดูเป็นอาจารย์เลยทีเดียววันนี้ครับผมจะชวนคุณผู้ชมมาต้มไม่ใช่ต้มตุ๋นแต่เป็นต้มเป็ดพะโล้เพราะเมนูชื่อว่าเมนูเป็ดพะโล้ก่อนจะได้กินก็ต้องต้มเป็ดก่อนจะต้มเป็ดก็ต้องไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนนะครับสำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของเมนูเป็ดพะโล้นี่เลยครับเป็ดเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกเป็ดพันธุ์ไหนก็ได้นะครับก็คือเป็นเป็ดไล่ทุ่งเป็ดโปรยชายเป็ดจีนเป็ดเชอรี่ตามที่คุณผู้ชมชอบผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับแต่วันนี้ผมหาได้ง่ายๆก็คือเป็ดเชอรี่เนี่ยจะมีอายุไม่เกิน100 วันนะแล้วก็จะมีน้ำหนักตัวที่2 กิโลถึง2 กิโลครึ่งก็เหมาะที่จะมาทำเป็ดพะโล้ทีนี้เจ้าดังเจ้าอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะใช้เป็ดจีนเป็ดโปรยชายอย่างเงี้ยก็ได้ก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยเขาก็ใช้ห่านพะโล้อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อก็แล้วกันนะครับต้นหอมและผักชีใช้ทั้งต้นเลยนะครับไม่ต้องตัดมาแต่รากขิงแก่กระเทียมจีนหอมแดงซอสพื้นฐานซึ่งมีส่วนผสมของซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายและน้ำมันหอยเครื่องพะโล้อันนี้หาซื้อได้เขามีจัดชุดไว้ให้แล้วนะครับน้ำตาลทรายแดงผงพะโล้เกลือทะเลหรือดอกเกลือซีอิ๊วดำพริกไทยดำเมื่อดูส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือทำกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับในการทำเป็ดพะโล้คุณผู้ชมผมต้องบอกคุณผู้ชมนี้ก่อนว่าเป็ดพะโล้เนี่ยความหมายมันก็คือการเอาอะไรก็แล้วแต่มาต้มกับเครื่องเทศยาจีนแล้วก็ปรุงรสให้มีรสหวานๆเค็มๆเขาก็เรียกว่าพะโล้นะครับผมแต่ว่าสูตรของการต้มพะโล้เนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันฉะนั้นเรามาดูสูตรที่เราจะทำในวันนี้อาจจะได้พูดได้ว่าเป็นสูตรของอาจารย์ปูก็ได้นะไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่ามันเป็นสูตรใครทำไมคนนั้นเขาใส่ยังไงไม่ต้องนะครับเอาเป็นว่าเราทำของเราแบบนี้แล้วก็เป็นสูตรเราเริ่มต้นเนี่ยผมตั้งกระทะก่อนนะฮะแล้วผมก็จะเอาหอมแดงใส่ลงไปในกระทะกระเทียมใส่ลงไปขิงนะฮะต้นหอมที่เป็นต้นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องว่าเป็นของแบบสดใหม่อะไรนะครับเหี่ยวๆหน่อยก็เอามาใช้ได้นะอย่างบางคนเนี่ยขายของอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับถ้าต้องไปซื้อของสดอย่างเดียวเลยราคามันก็แพงแต่ไม่เน่านะครับคุณผู้ชมนี่ผักชีนะเหี่ยวๆใส่ลงไปเราต้องการกลิ่นหอมนะครับจากผักต่างๆไอ้ผักพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหอมแดงผักชีต้นหอมขิงเนี่ยเขามีน้ำมันหอมระเหยอยู่เขามีกลิ่นหอมอยู่ทีนี้ไอ้กลิ่นหอมเนี่ยมันจะออกมาได้ก็ตอนที่มันโดนความร้อนถ้าเราย่างผักนะครับกลิ่นหอมก็จะออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าต้มไปเลยสดๆนะฮะกลิ่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นไม่เหมือนกันนี่นะครับผมเอามาย่างก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมใช้น้ำมันเป็นตัวช่วยนิดหน่อยใส่น้ำมันเยอะไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทอดไปนะอันนี้ผมย่างผมใช้น้ำมันนิดเดียวนี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยผมใส่พวกเครื่องเทศลงไปเครื่องเทศเนี่ยก่อนจะใส่ลงไปก็หลีไฟลงสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นของแห้งแล้วมันไหม้ง่ายการที่เราเอาเครื่องเทศพวกนี้นะครับไปคั่วจะมีข้อดียังไงครับจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะทำให้กลิ่นของเครื่องเทศนั้นเนี่ยมีความหอมพิเศษลึกซึ้งลึกล้ำเมื่อมันอยู่ในน้ำต้มพะโล้ของคุณผู้ชมนั่นเองนี่อย่างนี้นะฮะพริกไทยดำด้วยพริกไทยดำใส่ลงไปเลยผมรู้ว่าต้มเป็ดพะโล้นี่มันต้องใช้กระทะใบใหญ่แต่ว่าผมใช้
เขาใช้หม้อเลยแหละหม้อใบใหญ่เลยมันทำเลี้ยงคนแบบตามงานเลี้ยงเพราะเราทำขายใช่ไหมแต่สำหรับคุณผู้ชมบางคนที่เพิ่งเริ่มทำผมก็อยากจะบอกให้รู้ว่ากระทะเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะไม่ใช่ว่าดูเชฟปูเสร็จแล้วก็โอ้ยเราต้องไปซื้อหม้อไหกะละมังกันเลยทีเดียวของที่มีอยู่ใช้ไม่ได้จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้แต่มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากนักฉะนั้นถ้าเราไม่ได้มีทุนเยอะเราทำอย่างนี้ก่อนนะครับลองขายก่อนขายได้ค่อยขยับขยายไปซื้ออุปกรณ์ที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับเมื่อคั่วเครื่องเทศไปแล้วคั่วอะไรล่ะคั่วเราเติมน้ำลงไปน้ำเปล่านะครับยกเทเลยดีกว่าจะรวยแล้วมันตักทีละกระบวยคงไม่รวยแน่นอนยกเทเลยมันจะได้ดูเหมือนโอ้โหพ่อค้าเป็ดพะโล้เสร็จเรียบร้อยผมใส่เกลือครับเกลือเนี่ยคุณผู้ชมควรจะเลือกเกลือที่มันเป็นดอกเกลือนะพวกนี้เป็นเกลือคุณภาพดีอยู่ด้านบนมีแร่ธาตุอาหารทางธรรมชาติอยู่นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีรสเค็มอย่างเดียวจะมีรสเค็มอมหวานและที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดเกลือเนี่ยมีคุณภาพนะฮะเวลาเราต้มพวกเป็ดพะโล้หมูพะโล้หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่ได้นานเพราะความเค็มเนี่ยมันช่วยถนอมอาหารด้วยนะครับผมเวลาผมดองพวกของดองปูดองนู่นนี่นั่นผมก็ใช้เกลือเป็นดอกเกลือนะฮะบอกคุณผู้ชมไปก่อนต่อมาน้ำตาลวันนี้ผมเลือกใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับเหตุผลเพราะว่ามันมีความหอมด้วยบางทีเนี่ยคุณผู้ชมไปใส่น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับอาจจะต้องไปใส่น้ำอ้อยน้ำจากลูกตาลหรืออะไรตามสูตรที่คุณผู้ชมมีแต่วันนี้ผมใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับเพราะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเครื่องปรุงมันกว่ามันจะได้รสชาตินี้มันเยอะแยะมากมายไปหมดนะฮะต้นทุนในการเดินทางต้นทุนในการไปหาวัตถุดิบมันแพงแล้วคุณผู้ชมจะมาขายจะรวยจากไหนล่ะครับกำไรมันจะได้อย่างตรงไหนฉะนั้นเราเลือกวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับและรสชาติดีที่สุดสำหรับคุณผู้ชมมาให้แล้วส่วนคุณผู้ชมอยากจะปรับประยุกต์โดยการใช้น้ำตาลปี๊บนะฮะหรือน้ำตาลทรายมาเคี่ยวเป็นคาราเมลให้มันมีกลิ่นอีกแบบหนึ่งอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกทำผมใช้วิธีนี้กับคำพูดนี้แล้วแต่จะเลือกทำนะเมื่อกี้ใส่อะไรไปแล้วเนี่ยน้ำตาลทรายแดงโม้จนลืมนี่ต่อมาใส่ผงพะโล้ครับผมบอกอย่างละเอียดเพราะกลัวว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไปขายแล้วจะงงนะครับผมผงพะโล้เนี่ยมีหลายแบบนะเมื่อมันมีหลายแบบกลิ่นมันก็แตกต่างกันไปอย่างที่บอกขั้นต้นถ้ากลิ่นมันอ่อนคุณผู้ชมก็ต้องใส่เยอะแค่นี้เองแต่ถ้ากลิ่นมันแรงนะครับกลิ่นมันฉุนอยู่แล้วคุณผู้ชมก็ต้องใส่น้อยฉะนั้นดูสูตรไปแล้วนะครับมีสูตรอยู่ในมือแล้วสำคัญที่สุดลองทำและลองเลือกหายี่ห้อต่างๆที่คุณผู้ชมคิดว่ามันเหมาะสมเพราะผมบอกยี่ห้อออกอากาศไม่ได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดนิดนึงแต่อยากรู้นี่ติดต่อมาทีมงานด้านหลังนะครับในสตูดิโอเราสามารถจะบอกยี่ห้อนี้นะยี่ห้อนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะบอกได้นะฮะแต่ผมพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนไล่ออกนะครับต่อมาผมมีซอสพื้นฐานที่ผมใช้ง่ายๆเลยครับมันมีส่วนผสมของน้ำตาลทรายซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวและน้ำมันหอยฉะนั้นมีความหวานอยู่แล้วมีความเค็มและมีความหอมอยู่แล้วนะฮะผมใส่ลงไปครับยี่ห้อก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลือกเลยใส่มันให้หมดทีนี้เรากำลังทำเป็ดพะโล้ไม่ใช่เป็ดตุ๋นนะฮะคุยกันก่อนฉะนั้นเนี่ยเวลาเราต้มเนี่ยน้ำนี่ต้องมีความเค็มและเข้มข้นมากนะเพื่อที่จะเอาเป็ดเนี่ยลงไปต้มแล้วก็ให้รสชาติของน้ำเนี่ยมันติดเป็ดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาราดนะครับเราไม่ได้ตุ๋นจนเปื่อยนะคนละแบบกันฉะนั้นขั้นตอนนี้นะครับเราจะต้มน้ำเป็ดพะโล้เนี่ยทิ้งเอาไว้ก่อนต้มจนมันมีรสชาติมีกลิ่นหอมทุกอย่างมันละลายอยู่กับน้ำแล้วนะฮะถึงจะเอาเป็ดมาใส่อันนี้ซีอิ๊วดำเนี่ยผมเอาไว้แต่งสีเฉยๆนะ
นี่สีมันก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม 4K เนี่ยเห็นไหมเห็นนะสีสวยนะ สีสวยนี่เป็นอย่างนี้เลยเคี่ยวทิ้งไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันในขั้นตอนที่ 2 ครับตอนนี้นะครับน้ำพะโล้ของผมเนี่ยก็ได้ต้มเอาไว้แล้วในระยะเวลาหนึ่งประมาณสัก10 นาทีมั้งไม่รู้เดินไปทำอย่างอื่นมานะฮะแต่ว่าน้ำเนี่ยเข้าเนื้อแล้วชิมดูก่อนบอกเลยว่าคุณผู้ชมอาจจะเคยกินน้ำเป็ดพะโล้ที่มันเค็มๆแหลมๆนะซึ่งอันนี้ไม่ใช่เค็มๆแหลมๆเนี่ยเพราะเขาใส่เกลือเยอะแต่ของเราเนี่ยมันมีเครื่องปรุงอย่างอื่นมันมีซีอิ๊วมันมีนู่นนี่นะฉะนั้นมันจะเค็มแบบนวลๆหอมๆไม่หวานมากเกินไปนี่แหละทีเด็ดเป็ดเราพูดถึงเป็ดก่อนเป็ดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้พวกเป็ดไล่ทุ่งไว้พวกนี้มันก็จะมีความเหนียวนะฮะมันจะมีความเหนียวต่างจากเป็ดเชอรี่ตรงที่ว่าเป็ดเชอรี่เนี่ยเขาจะมีมันเยอะแล้วก็ตัวอ้วนใหญ่นะฮะผมใช้จะบอกยังไงดีอะถ้าคุณใช้เป็ดที่มันเป็นเป็ดจีนน่ะราคามันก็สูงราคามันจะสูงกว่าตัวเล็กกว่าเนื้อน้อยใช่ไหมผมใช้เป็ดเชอรี่เพราะมันหาง่ายผมเล็งเห็นว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยอยู่บ้านอยากจะหารายได้พิเศษนะฮะแล้วก็ทำเมนูนี้ขายหรือทำไหว้เจ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมไม่รู้ผมก็เลยแนะนำคุณผู้ชมว่ามันซื้อง่ายใช้อันนี้แหละนะกระทะเล็กไม่ใช่ปัญหาต้มลงไปทีละด้านครับต้มไปทีละด้านนะครับแล้วก็เอาน้ำเนี่ยราดผมจะต้มด้านหนึ่งประมาณสัก25 นาทีอะสำหรับเป็ดตัว2 โลต้มทีละด้านละ25 นาทีคอมันนะครับก็เก็บเอาไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวดูด้านนี้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยกลับด้านเดี๋ยวมาดูต่อแป๊บนึงหลังจากที่เราต้มเป็ดในด้านแรกไปแล้วนะครับ25 นาทีเราก็จะทำการกลับด้านนะฮะอาจจะดูทุลักทุเลนิดนึงนะครับเพราะว่าผมทำในกระทะแต่ไม่เป็นไรสามารถทำได้นี่อุ๊ยอย่าดูตรงนี้ครับดูตรงเป็ดสีดูได้เลยทีนี้ผมจะไขเคล็ดลับให้คุณผู้ชมได้รู้เลยเพราะผมมีลูกน้องคนหนึ่งคุณผู้ชมเขาเปิดร้านขายเป็ดพะโล้แล้วดังมากเขาบอกว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้เขารวยได้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะเขาต้มเป็ดเนี่ยทีละ50 ตัวครับใช้เครื่องปรุงเหมือนกันเครื่องเทศเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้มทีละจำนวนเยอะๆฉะนั้นน้ำและรสชาติของตัวเป็ดเนี่ยมันก็ออกมารวมกันในหม้อเดียวกันคุณผู้ชมฉะนั้นน้ำของเขาเนี่ยน้ำราดเป็ดของเขาจึงมีความเข้มข้นมากและทีเด็ดสำคัญนะฮะทีเด็ดสำคัญของการทำเป็ดพะโล้ให้อร่อยนั่นก็คือน้ำที่เราใช้ต้มเราไม่ทิ้งเก็บเอาไว้ครับเก็บเอาไว้พอจะต้มตัวต่อไปก็มาเติมส่วนผสมใหม่ทุกอย่างนะครับเติมส่วนผสมใหม่แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆทีละ50 ตัว50 ตัว50 ตัวไปเรื่อยๆไม่เกิน1 ปีคุณผู้ชมก็ซื้อรถเบนซ์ได้ครับผมต้มขายขนาดนั้นนะครับรวยแน่นอนแต่วันนี้เราทำตัวเดียวให้รอดก่อนนะครับคุณผู้ชมดูสีสันสวยงามผมจะทิ้งเอาไว้นะครับอีก25 นาทีก่อนที่จะเอาหม้อไปพักนี่ใส่ตับเป็ดกับกลืนลงไปด้วยแบบนี้นะฮะและเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เป็ดนั้นได้ที่แล้วสักครู่ครับไม่สักครู่หรอก25 นาทีครับหลังจากที่เราต้มเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้านละประมาณ25 นาทีหลังนั้นเราก็ทิ้งให้มันเย็นและก็ทิ้งเอาไว้ในหม้อนั้นเลยประมาณ4 ชั่วโมงนะครับหลังจากนี้เราจะมาทำการสับกันผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้ามันไม่เย็นมันสับไม่ได้นะครับมันเละบอกก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็แยกน้ำไว้เดี๋ยวน้ำเนี่ยเอามาราดอ่ะเริ่มต้นดูคอก่อนคออย่างนี้นะครับหัวเนี่ยบางคนกินนะผมบอกคุณผู้ชมนี้นะลิ้นเนี่ยอร่อยมากของลิ้นเนี่ย
ร่อยมากแต่ว่าเราเก็บไปกินเองเดี๋ยวคุณผู้ชมจะถามพี่อ้าวเชฟอร่อยแล้วทำไมเชฟไม่เก็บไว้กินเองอ่ะก็จะบอกว่าเก็บไว้กินเองนะครับสำหรับลิ้นเป็ดสุดยอดแบ่งครึ่งก่อนนี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเรากินกับน้ำจิ้มพริกเหลืองนะฮะมีผักชีโรยหน้าด้วยปึ๊บแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเป็ดพะโล้ไม่ขอปิดอะไรมากเพราะมันเลอะเทอะเปื้อนไปหมดเอาเป็นว่าสูตรอย่างละเอียดคุณผู้ชมเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv วันนี้เชฟปูขออนุญาตไปกินเป็ดและเช็ดเขียงให้เรียบร้อยก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ